เฮ้ยทำไรอ่ะหาคนมานั่งเรือด้วยไงเฮียไงหาเด็กเอ็นโอ้โหตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เรือนะครับก็คือเรามาขึ้นที่ท่าอะไรเนี่ย3 เสนไลฟ์นะครับผมมาดูที่ท่า3 เสนไลฟ์นะครับอันนี้ก็คือเรือนะครับเรือพี่ต้นนะครับต้นหื่นนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับของเรือครับแล้วมันก็จะชิวๆนิดนึงนะครับผมนี่ครับเรือเราก็จะมองจากไกลๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผมอ๋อมันตรงนั้นใช่ไหมนี่นะครับเฮ้ยทำไรอ่ะหาคนมานั่งเรือด้วยไงหาเด็กเอ็นของดีว้าวโชว์ลายโชว์ลายกำลังหล่อนี่นะครับนี่นะครับผมใช้รีโมทบังคับนะครับผมไม่ต้องเห็นหาไปแล้วจะมีอันแรกนี่เลเซอร์นี่ดูเลเซอร์นี่เป็นรูปเนี่ยแหมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะของดีของดีนี่ LED อันนี้เป็นแบบแพทเทิร์นแล้วก็จะมีแฟลชด้วยเย้พี่ไอ้ของดีเดี๋ยวรอร้านก็ปิดก่อนจะได้เราเปิดเพลงของเราโอเคถามว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เรือครับผมนี่นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับสุขครับพี่สุขใช่ไหมครับขับเรือมากี่ปีครับพี่20แล้วครับ20 ปีโอ้โหเป็นไงบ้างลองไปน้ำก็ชินแล้วครับชินแล้วใช่ไหมมีเมียไหมมีเมียไหมมีแล้วครับมีเมียกี่คน1 คนลูกกี่คนลูก 1 คนลูกเป็นคนเมียเป็นคนคลอดครับลูกผมไม่มีครับแล้วเป็นไงทำงานขับเรือมันดีไหมพี่สนุกดีครับว่าทุกคนไม่เคยได้พูดกันก็ได้คุยกันจากใช่ครับดีครับก็ชิวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่วางดริงก์นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ขับเรือนะครับผมอันนี้ครับคือนี่คือเจ้าของเรือนะครับผมอันนี้ก็จะชิวๆหน่อยนะครับมีห้องน้ำนะครับเอาไว้เยี่ยวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องปาร์ตี้นะครับใครอยากจะมาเข้าปาร์ตี้หรือได้บรรยากาศดีๆนะครับผมอันนี้คือเราก็ไปชิลข้างบนได้นะครับตอนเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยควันหมอกอะหมอกหรือควันสโมกครับผมนี่นะครับก็ชิลๆอย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปนะครับข้างหน้าเดี๋ยวจะพาไปข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นที่บังคับเรือไปอันนี้นะครับจะเป็นหน้าเรือนะครับผมไม่ได้เล็กนะจะบอกให้ไม่ได้เล็กไม่เล็กจริงเดี๋ยวเรามาดูคนเหงานะครับผมนั่งคนเดียวมันก็จะเหงาหน่อยอย่างนี้
คนเดียวมันก็จะเหงาหน่อยนะครับผมเอาอีก Why don't you say so? Didn't even know. No punches, ถ่ายอยู่ 'cause you wanna say so.